มาตามนัดนะคะ3ปีแล้วค่ะที่เราแบ่งเงินเป็น2ก้อนหนึ่งไปซื้อหวยทุกงวดเลยนะคะอีกก้อนหนึ่งไป DCA กองทุนรวมหุ้นทุกเดือนเหมือนกันบทสรุปของ3ปีเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะลงทุนนิยมวันนี้นะคะชวนคุณผู้ชมมาดูผลสรุปของการที่เราทำมาต่อเนื่อง3ปีนะคะเล่นจริงเจ็บจริงเอาผลมาบอกกันจริงๆเลยนะคะถามว่าเราทำอะไรถ้าใครตามมา2ปีก่อนก็น่าจะเห็นนะคะส่วนใครเพิ่งเห็นคลิปนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะคะก็คือเราแบ่งเงินเป็น2ก้อนค่ะก้อนหนึ่งคือ500 บาทนะคะให้ทีมงาน5คนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมางวดละ1ใบรวมทั้งหมด5ใบต่องวดเราทำมาแล้ว3ปีนะคะก็แปลว่าทั้งหมด360 ใบอยู่บนโต๊ะนี้แล้วเดี๋ยวเฟิร์นเอาให้ดูนะคะเป็นหลักฐานนี่คืองวดแรกคือเริ่มต้นในปี 2021 นะคะซึ่งเราเริ่มซื้อตั้งแต่ปลายปี 2020 ในงวดสุดท้ายของปีนั้นนะคะผ่านไปแล้วจบไปแล้วส่วนปีที่2ก็คือปี 2022 นะคะซึ่งเราก็ซื้ออีกเหมือนเดิมเลยนะคะก็คืองวดละ500 บาทงวดละ5ใบนะคะทั้งหมดก็24งวดตามนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะอันนี้ก็24งวดละ5ใบเหมือนกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็360ใบนะคะก็ได้เป็นหลักฐานมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าซื้อจริงๆอีกก้อนหนึ่งเอาไปทำอะไรก้อนหนึ่งเอาไปลงทุนค่ะไปลงทุนในกองทุนรวมนะคะซึ่งเรามีกองทุนรวมหลายประเภททีเดียวที่เรากระจายเงินไปกองทุนหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็ใส่เงินเข้าไปประมาณ500 บาทเพราะว่าเป็นขั้นต่ำโดยค่าเฉลี่ยของการลงทุนในกองทุนรวมลงทุนในกองทุนไหนบ้างอันแรกเลยคือกองทุนหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะเราลงทุนใน S&P 500นะคะเป็นกองทุนดัชนีที่ลงทุนในหุ้นที่ใหญ่ที่สุด500ตัวของสหรัฐอเมริกาส่วนที่2ค่ะเราไปซื้อหุ้นไทยนะคะก็คือ Set 50เป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุด50ตัวของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะกองทุนที่3ค่ะเราไปซื้อกองทุนหุ้นจีนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นของประเทศในตลาดเกิดใหม่ที่โดดเด่นในแง่ของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาพอสมควรนะคะเราก็เลยนำเงินไปลงทุนด้วยกองทุนที่4ค่ะเราก็ไปลงทุนในหุ้นสายซิ่งหน่อยก็คือหุ้น Growth Stock หุ้นเติบโตกองทุนที่5ตอนแรกเนี่ยเราลงทุนในหุ้นผสมระหว่างจีนกับอินเดียเราอยากรู้ว่าถ้าเราผสมไม่ใช่จีนอย่างเดียวนะคะมีอินเดียเข้ามาด้วยจะเป็นอย่างไรแล้วสักระยะหนึ่งพอดีกองทุนนี้ก็ไม่เปิดให้ซื้อขายต่อแต่เรายังทำต่อนะคะดังนั้น2ปีให้หลังเราก็เลยเปลี่ยนไปลงทุนในตัว global equity คือกองทุนหุ้นโลกนั่นเองบทสรุปเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะซื้อหวยทุกงวดนะคะ360 ใบละ100 บาทนะคะเราใช้เงินไป 36,000 บาทสิ่งที่เราได้มาคือปีแรกเราถูกหวย2งวดปีที่2เราถูกหวย2งวดละ1ใบนะคะจากที่ซื้องวดละ5ใบเนาะและปีที่3ปีที่แล้วเราถูกหวยแค่งวดเดียวและใบเดียวก็คือใบนี้นะคะ441 363ถูกรางวัลใหญ่หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเราถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะได้มา 2,000 บาทนะคะงวดของวันที่1พฤศจิกายนปี2566ตอนนั้นก็ลุ้นกับทีมเหมือนกันนะคะว่าจะปิดปีแล้วเราไม่ได้อะไรเลยจากการใส่เงินเข้าไป 12,000 บาทหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะยังได้กลับมาบ้าง 2,000 บาทนะคะดังนั้นตลอด3ปีที่ผ่านมาเราได้เงินคืนกลับมาจากการถูกหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยทั้งหมด5ใบละ 2,000 บาทเราได้กลับมา 10,000 บาทจากเงินที่ใส่เข้าไป 36,000 บาทค่ะนั่นแปลว่าเราขาดทุน 26,000 บาทคิดเป็นเท่าไหร่คิดเป็นการขาดทุน 72% นะคะนี่คือการ DCA หรือว่าการค่อยๆซื้อหวยทุกๆงวดละ5ใบตลอด3ปีที่ผ่านมาสุดท้ายขาดทุนไป 72% เลยปาดเหงื่อเลยนะคะตัดภาพกลับมาส่วนของ DCA บ้างนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าเราลงทุนกองทุนละ 1,000 บาททั้งหมด5กองทุนนะคะในกองทุนหุ้นสหรัฐหุ้นไทยหุ้นจีนหุ้นเติบโตแล้วก็หุ้นโลกนะคะซึ่งก็มีหุ้นจีนกับหุ้นอินเดียผสมในช่วงปีแรกด้วยทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราใส่เงินไปตลอด3ปีเนี่ย180,000 บาทด้วยกันนะคะถามว่าวันนี้พอร์ตในแต่ละพอร์ตเป็นอย่างไรไปดูผลตอบแทนเฉลี่ยนะคะของรอบ3ปีที่ผ่านมากันกองทุนหุ้นสหรัฐค่ะให้ผลตอบแทนเป็นบวกได้นะคะตัว S&P 500เนี่ยบวกไป
6.21%หุ้นไทยค่ะติดลบนะคะเฉลี่ย3ปี5%หุ้นจีนติดลบไปหนักทีเดียวนะคะแม้ว่าเศรษฐกิจนั้นจะปลดล็อกจากโควิด -19 แล้วแต่ว่าสูญเสียโมเมนตัมไปแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นนั้นไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะสุดท้ายขาดทุนไป 33.98% เกือบ 34% ทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นจีนที่ลงทุนต่อเนื่องมา3ปีนะคะ DCA ก็ยังขาดทุนได้หนักแบบนี้เหมือนกันส่วนหุ้นเติบโตหรือว่า growth stock นะคะซึ่งก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีปีที่แล้วจริงๆขาดทุนค่อนข้างหนักแต่ว่าปีนี้ถือว่าหายใจหายคอได้โล่งขึ้นแต่ก็ยังขาดทุนเป็น2หลักนะคะติดลบไป 11.24%ส่วนภาพรวมของหุ้นจีนหุ้นอินเดียและหุ้นโลกที่ผสมกันตลอด3ปีก็คือปีแรกหุ้นจีนอินเดียก่อนแล้วปีที่2ที่3ค่อยเป็นหุ้นโลกเนี่ยสุทธิก็เลยกลายเป็น 0% นะคะเพราะว่าตัวหุ้นจีนอินเดียเนี่ยติดลบไป 11% แล้วก็ตัวหุ้นโลกเนี่ยกลับทำผลตอบแทนได้เป็นบวกนะคะประมาณสัก 6.2% นะคะก็เลยทำให้ offset กันไปดังนั้นภาพรวมนะคะของการ DCA ตลอด3ปีที่ผ่านมาใน5กองทุนเนี่ยนะคะถ้าคิดเป็นพอร์ตโฟลิโอพอร์ตนี้นะคะจะมีเงินเหลืออยู่ที่ 165,600 บาทถามว่าแล้วมันเท่ากับบวกลบกี่เปอร์เซ็นต์คำตอบคือขาดทุนค่ะติดลบไป 8.8% นะคะนั่นคือการ DCA กองทุนหุ้นแบบกระจายแล้วนะคะทั้งหุ้นอเมริกาหุ้นไทยหุ้นจีนหุ้นโลกหุ้นเติบโตเป็นต้นนะคะซึ่งนั่นก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นชัดทีเดียวว่าถ้าเราซื้อหวยทุกงวดติดลบไป 72% เรา DCA กองทุนหุ้นทุกเดือนติดลบเหมือนกันแต่น้อยกว่ามากค่ะ 8.8% เพราะว่าอาจจะเป็นตลาดที่ช่วงจังหวะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะคะก็เลยนำมาฝากกันสำหรับใครที่ตามกันในปีที่3นะคะแต่ต้องบอกไว้ตรงนี้ว่าเราน่าจะทำปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็แม้ตลาดจะปรับขึ้นปรับลงอย่างไรกองทุนเนี้ยจะยังอยู่เฟิร์นเองจะยังไม่ได้ขายหรือว่าไม่ได้เติมพอร์ตเพิ่มแต่อย่างใดแล้วเดี๋ยวนานๆไปนะคะผ่านไปสัก5ปีหรือว่า10ปีนะคะมีโอกาสเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากเราทิ้งเงินเอาไว้แล้วก็พอร์ตเราติดลบมาตลอด 2-3 ปีแม้จะเริ่มทำการ DCA ก็ตามนะคะสุดท้ายนะคะไม่ได้บอกว่าการ DCA ดีกว่าการซื้อหวยสำหรับทุกคนเพราะว่าถ้าบางคนเนี่ยดวงดีก็ยอมรับเลยนะคะว่าเขาอาจจะถูกหวยแล้วก็อาจจะทำให้เขามีผลตอบแทนที่ดีก็ได้ด้วยเช่นกันแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าเรารับความเสี่ยงจากการซื้อหวยหรือว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เฟิร์นเชื่อเหลือเกินค่ะว่าจริงๆเราก็สามารถแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนได้นะคะตัวเลขลบ 72 กับลบ 8.8% มันก็ต่างกันเหมือนกันนะคะเงินมันก็หายไปจากกระเป๋าพอสมควรดังนั้นถ้าใครอยากจะเริ่มต้นลงทุนแล้วตัวเองก็เป็นคนซื้อหวยอยู่แล้วลองแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาตัดลงทุนก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณสามารถทำได้เพราะคุณรับความเสี่ยงได้สูงอยู่แล้วก็ได้ส่วนใครที่มีคำถามนะคะว่าDCA ต่อเนื่องทุกเดือนแบบนี้แล้วยังขาดทุนแล้วจะทำไปทำไมนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเราค่อนข้างกระจายพอสมควรเลยแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่เข้ามากดดันพอร์ตอย่างมากสำหรับผลตอบแทนย้อนหลัง3ปีที่ผ่านมาที่เห็นชัดๆก็คือหุ้นจีนที่ลงไปถึง 34% ซึ่งก็อาจจะคล้ายกับพอร์ตโฟลิโอของใครหลายคนแม้ว่าจะลงทุนในสัดส่วนที่เท่ากันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเวลาพูดถึงการลงทุนเนี่ยนะคะอาจจะต้องมองให้ไกลขึ้นยาวขึ้นอาจจะใช้เวลาแค่1ปี2ปีหรือว่า3ปีตัดสินไม่ได้นะคะอาจจะต้องเป็น10ปีขึ้นไปเราถึงจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เวลาเลือกลงทุนเองนะคะในวันนี้เองฟันเองหรือว่าใครหลายคนเองเนี่ยก็มักจะบอกว่าการไปเลือกตามรายตลาดเนี่ยอาจจะเสี่ยงจนเกินไปเราลองถอยมามองภาพใหญ่ลง global equity ก็คือกองทุนหุ้นโลกจะดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูเฉพาะกองทุนหุ้นโลกที่เราลงทุนใน2ปีให้หลังเนี่ยนะคะก็จะพบว่าตัวนี้ให้ผลตอบแทนน่าสนใจนะคะ2ปีที่ผ่านมาตัว global equity คือหุ้นโลกเนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ราวๆสักประมาณเกือบ 7% ทีเดียวนะคะท่ามกลางความผันผวนที่เกิดขึ้นท่ามกลางตลาดหุ้นจีนที่ลงไป 34% ท่ามกลางตลาดหุ้นไทยที่ลงไปราวๆ 5% นั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยงใหญ่ก็ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะแต่เทียบกับหวยแล้วก็ดูเหมือนว่า
หวยน่าจะเสี่ยงกว่า เพราะว่ากระดาษเหล่านี้เราก็เอาไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจากตั้งเอาไว้แล้วก็ให้คุณผู้ชมเห็นว่าเราได้ซื้อหวยจริงๆแต่เงินลงทุนของคุณอย่างน้อยที่สุดต้นส่วนหนึ่งยังอยู่ไม่ได้หายไปเป็นกำลังใจให้กับทุกคนละกันถ้าใครอยากจะเริ่มต้นลงทุนนะคะลองแบ่งเงินซื้อหวยมาลงทุนก็น่าจะเป็นความคิดที่น่าสนใจไม่น้อยละค่ะ